ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ชาว ETV ทุกท่านสำหรับธรรมะกับตรปัตรวันนี้อาตมาก็ขอนำเสนอเรื่องอะไรเดี๋ยวฟังแล้วไปตั้งชื่อเรื่องกันแล้วส่งมาที่ ETV เนี่ยเผื่อเขามีรางวัลแจกนะชายสองคนนี้เป็นเพื่อนกันถึงแม้จะใส่เสื้อคนละสีแต่เขาอยู่กันอย่างมีความสุขมากไม่มีปัญหาวันหนึ่งขณะที่ไปเที่ยวด้วยกันเกิดพัดหลงเกิดหลงในทะเลทรายแล้วหาทางออกไม่ได้คนเราพอเหนื่อยจัดหิวจัดเพลียจัดในที่สุดก็เลยทะเลาะกันทะเลาะไปทะเลาะมาฝ่ายหนึ่งโกรธตบหน้าฝ่ายหนึ่งผู้ที่ถูกตบหน้าล้มลงไปไม่ได้พูดอะไรจ้ะเอานิ้วเขียนบนพื้นทรายบอกว่าวันนี้ฉันถูกเพื่อนรักตบหน้าว่าแล้วก็เดินทางกันต่อเดินไปเดินไปเดินไปจนกระทั่งไปพบแหล่งน้ำทั้งสองพอลบพบแหล่งน้ำก็ดีอกดีใจกระโดดลงไปดำผุดดำว่ายกระหายน้ำมามากขณะที่ดำผุดดำว่ายบังเอิญฝ่ายที่ถูกตบหน้าเกิดตะคริวกินจมน้ำฝ่ายตบหน้าพอเห็นดังนั้นก็กระโจนตูมลงไปในน้ำดึงเพื่อนขึ้นมาช่วยเหลือชีวิตอย่างเต็มที่ตัวหนักแค่ไหนแต่ว่าขอรักษาชีวิตเพื่อนไว้พอดึงขึ้นมาได้ฝ่ายถูกตบหน้าพอรู้สึกดีขึ้นมองหน้าเพื่อนประทับใจเพื่อนมากไม่พูดอะไรดึงมีดกระชากมีดออกมาอีกฝ่ายหนึ่งตกใจแต่ทางนี้ไม่ได้ว่าอะไรปล่อยมีดออกมาปั๊บมองเห็นก้อนหินอยู่ข้างๆเขาเอามีดนั้นสลักลงไปบนแผ่นหินบอกว่าวันนี้เพื่อนรักช่วยชีวิตฉันฝ่ายที่ตบหน้าแปลกใจก็เลยถามบอกว่าเราไม่เข้าใจตอนที่เราตบหน้าเพื่อนเพื่อนเอานิ้วเขียนไว้บนผืนทรายแต่เที่ยวนี้เพื่อนกลับเอามีดสลักลงบนแผ่นหินมันหมายความว่าอย่างไรฝ่ายถูกตบหน้าบอกว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกตอนที่เพื่อนทำร้ายเราเราเขียนบนผืนทรายเพราะว่าสายลมแห่งการให้อภัยมันจะชะล้างความรู้สึกนั้นออกไปแต่ตอนเพื่อนช่วยชีวิตเราเราต้องสลักลงบนแผ่นหินเพื่อว่าไม่ว่าสายลมจะแรงขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะลบความรู้สึกดีๆนี้ออกไปได้สำหรับนิทานเรื่องนี้สิ่งที่อาตมาอยากจะฝากไว้ก็คือการอยู่ร่วมกันการกระทบกระทั่งมันเป็นธรรมดาสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งสองขาโดเดก็ต้องเซล้มบ้างแม้กิ้งกือยังหงายท้องได้นับภาษาอะไรกับคนเพราะฉะนั้นอยู่ร่วมกันอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆ คุยกันพูดกันดีๆก็ได้เพราะฉะนั้นเวลากระทบกระทั่งกันแล้วรู้จักที่จะให้อภัยกันเพื่อนเก่าคืออัญญมณีที่ล้ำค่าส่วนเพื่อนใหม่คือของขวัญที่เรามอบให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นภาษิตจีนบอกว่าโง่แปะอิ้วปุกต่อเจ็กเต็กหลังฉิวไม่มั่วนะพูดจริงๆเนี่ยท่านบอกว่ามีเพื่อน500คนมีศัตรูคนเดียวก็รับมือไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นอย่าสร้างศัตรูขอให้มีแต่มิตรแล้วเราจะอยู่กันอย่างมีความสุขขอเจริญพร